สดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารับคำท้า This or That Gucci Tag นะคะท้ามาจากน้องแก้มค่ะก็ CR ก็คนที่สร้างแท็กนี้แล้วกันนะคะมีทั้งหมด6ข้อเราไปดูข้อที่1กันเลยค่ะข้อที่1นะคะถามว่าสกูชี่เล็กกับใหญ่นะคะสกูชี่ใหญ่นะคะก็เลือกมาเป็น English Base ค่ะเล็กก็จะเป็น Strawberry Kitty นะคะทำเร็วหน่อยนะคะขอเลือกเป็น English Base ค่ะเพราะมันหอมนุ่มสโลว์เนาะต่อไปข้อที่2สกูชี่แท้กับไม่แท้นะคะแท้วัฟเฟิลนะก็ไม่แท้บันอีโมจิขอเลือกเป็นบันอีโมจินะคะเพราะมันสโลว์แล้วแบบมันนิ่มกว่าเนาะต่อไปค่ะข้อที่3ก็จะเป็นสกูชี่สโลว์กับแข็งนะคะแข็งก็จะเป็นตัวนี้คือแข็งมากสโลว์จะเป็นอะไรเป็นไม่ได้ต้องเป็นแทงเกอร์ใครๆก็ต้องเลือกเหมือนเรานะคะสโลว์ค่ะข้อ4นะคะสกูชี่แท็กกับแพ็กเกจเนาะแพ็กเกจก็แท็กคือมันก็น่ารักทั้งสองอะแต่ก็มีอันที่ชอบแล้วนะคะขอเลือกเป็นแท็กเนาะเพราะว่ามันไม่รู้อะต่อไปนะคะข้อที่5ก็คือสกูชี่ที่หอมกับสกูชี่เหม็นนะคะถ้าพูดนี้หอมจะเป็นโลอาโอยาม่านะคะแล้วก็เหม็นก็จะเป็นข้าวโพดคือมันเหม็นมากอะเลือกเป็นหอมนะคะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะสกูชี่คิตตี้กับคาบินะคะคาบิก็เลือกมาเป็นไอศครีมคิตตี้ก็เป็นอันนี้นะก็ตามความชอบนะคะนี่เป็นคิตตี้นะคะโอเคค่ะถ้าใครอยากทำก็ทำได้เลยนะคะโอเคค่ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย